สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราวันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีปลูกแก้วมังกรไว้ทานเองที่บ้านกันครับแก้วมังกรเป็นผลไม้ที่มีรสชาติอร่อยและมีคุณค่าทางอาหารสูงไม่ว่าจะเป็นวิตามินซีวิตามินบีและสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญยังปลูกง่ายและไม่ต้องการดูแลที่ซับซ้อนขั้นแรกเราต้องเลือกพันธุ์แก้วมังกรที่ต้องการปลูกซึ่งมีทั้งพันธุ์เนื้อขาวเนื้อแดงและเนื้อเหลืองจากนั้นเลือกสถานที่ที่มีแสงแดดส่องถึงอย่างน้อย 6-8 ชั่วโมงต่อวันต่อไปคือการเตรียมดินดินควรเป็นดินร่วนสื่อและมีการระบายน้ำดีเราสามารถผสมดินกับปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเพื่อเพิ่มสารอาหารให้กับดินมาถึงขั้นตอนการปลูกกันเราจะใช้กิ่งพันธุ์ที่มีความยาวประมาณ30 เซนติเมตรปักลงในดินลึกประมาณ5 เซนติเมตรแล้วใช้ไม้ค้ำเพื่อให้ต้นแก้วมังกรเจริญเติบโตได้อย่างมั่นคงครับการรดน้ำควรทำอย่างสม่ำเสมอแต่ระวังอย่าให้น้ำขังและควรใส่ปุ๋ยทุกๆ 2-3 เดือนเพื่อให้ต้นแก้วมังกรได้รับสารอาหารเพียงพอการตัดแต่งกิ่งเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ต้นแก้วมังกรมีรูปทรงสวยงามและผลผลิตดีเราควรตัดแต่งกิ่งที่ไม่ต้องการออกและผูกกิ่งให้เกาะกับไม้ค้ำคะในบางครั้งเราอาจต้องช่วยผสมเกสรให้กับดอกแก้วมังกรเพื่อให้เกิดผลผลิตที่ดีขึ้นโดยใช้แปรงเล็กๆแตะเกสรดอกไม้และนำไปแตะที่ดอกอื่นเมื่อผลแก้วมังกรเริ่มเปลี่ยนสีและขนาดใหญ่พอสมควรเราก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วครับเพียงแค่ใช้มีดตัดให้ห่างจากฐานผลประมาณ 1-2 เซนติเมตรแล้วเราก็จะได้ผลแก้วมังกรสดๆจากสวนของเราเองครับหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจในการปลูกแก้วมังกรไว้ทานเองที่บ้านนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราสำหรับเคล็ดลับการปลูกต้นไม้อื่นๆกันด้วยครับขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ